การติดเชื้อในพื้นที่ภาคใต้มีการประเมินมาจากทางผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 11 ซึ่งดูแลพื้นที่อยู่นะคะว่าการระบาดเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ที่จะไปแตะช่วงพีคค่ะจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงโดยเฝ้าระวังแจ้งเตือนไวรัสที่อาจจะกลายพันธุ์ได้ซึ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้มีปัจจัยหนึ่งที่อาจจะรบกวนเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ก็คือเรื่องของสภาพอากาศค่ะนี่เป็นเตียงกระดาษฟูกที่นอนของโรงพยาบาลสนามภายในสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะเสียหายใช้การไม่ได้อีกแล้วนะคะในพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักมีลมแรงจนเต็นท์ล้มลงทับเตียงกระดาษค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ติดตั้งเต็นท์ให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะปรับพื้นที่ถมดินให้สูงขึ้นเจาะทางระบายน้ำลงคูน้ำให้เร็วมากขึ้นรวมทั้งนำเอาเตียงกระดาษที่ยังคงเหลือพอใช้งานได้มาทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อซึ่งก็อยู่ระหว่างการขออนุมัติจัดสรรเตียงกระดาษเพิ่มเติมเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้ได้เพียงพอค่ะสำหรับผู้ป่วยเดิมจะย้ายเข้าไปกักตัวภายในอาคารนะคะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่เสี่ยงใน6ตำบล8หมู่บ้านโดยอำเภอได้มีมาตรการจำกัดพื้นที่หากพบว่าระบาดน้อยก็จะใช้มาตรการนำเชือกมาล้อมบ้านของผู้ติดเชื้อถ้าพื้นที่ใดมีผู้ติดเชื้อมากจะปิดหมู่บ้านเพื่อป้องกันการระบาดเพิ่มเติมค่ะสำหรับการระบาดในภาพรวมของจังหวัดปัตตานีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่บวกขึ้นมา422คนนะคะยอดการติดเชื้อสะสมกว่า 32,000 คนเมื่อดูตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ในวันนี้พบว่าน้อยกว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแต่กลับพบว่ายอดผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตรายใหม่เพิ่มมากขึ้นค่ะอยู่ที่5คนทำให้ยอดการเสียชีวิตสะสมอยู่ที่354คนเจ้าหน้าที่พยายามจะประชาสัมพันธ์เรื่องของการฉีดวัคซีนเพื่อให้ครอบคลุมตามเป้าที่70%ของประชากรนะคะส่วนคลัสเตอร์โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 นับ10คนในอำเภอต่างๆทั้งที่เชียนใหญ่ท่าสาราปากพนังสิชนเฉลิมพระเกียรติพระพรหมและจุฬาภรณ์มีประวัติเดินทางกลับมาจากโรงพยาบาลทั้งสิ้นค่ะซึ่งตอนนี้การติดเชื้อในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์จำกัดวงได้แล้วนะคะยอดการติดเชื้อยืนยันอยู่ที่77คนยังอยู่ในการดูแลรวมถึงกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดด้วยนายแพทย์พิทักษ์บุญยมาลิกผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่11บอกว่าการติดเชื้อในพื้นที่ภาคใต้คาดว่าจะไปถึงจุดพีคหรือสูงสุดในเดือนตุลาคมนี้จากนั้นก็จะลดลงขณะเดียวกันยังติดตามสายพันธุ์ของการระบาดหลังมีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังการกลายพันธุ์ของเชื้อเดลต้าที่เรียกว่าเดลต้าพลัสค่ะ